ากที่ได้มาเล่นที่นี่นะคะก็บรรยากาศน่ารักมากๆเลย บอกเลยว่ายอดเยี่ยมมากๆครับมากันเยอะมากอบอุ่นมากๆใช่เราแบบธรรมดาหรืออยากเป็นที่จดจำเอาขอแบบเป็นที่จดจำ ไม่มี สนุกมากนี่เธออีก3 เยี่ยมจริงๆ ขอบคุณค่ะ ปังมากแม่